โอ้แลดูแบบแบดทันทีเลยฮะผมให้ทั้งนาโชและ Breaking Bad เนี่ยลองถือถุงกัญชาเนี่ยที่เอสโคบาร์นะฮะรูปเนี้ยไปหลุดที่อเมริกานี่ผมเตรียมโดนวอนเฟดแล้วนะขณะที่ยังไม่มีกฎหมายฉบับนี้ออกนะใครก็เข้าไปแคนาบิสช็อปแล้วไปซื้อช่อดอกที่อยู่ในโถแล้วอ้างว่าเอาไปเสพเพื่อการแพทย์จุดนี้ไงเป็นจุดอ่อนที่เราคุมไม่ได้เพราะฉะนั้นพอเห็นจุดอ่อนตรงนี้เราก็เลยมาเขียนกฎหมายฉบับนี้มารองรับว่าต่อไปถ้าคุณจะเอานำไปใช้ต้องเป็นพิสูจน์ได้ว่าเพื่อเป็นการแพทย์พิสูจน์ได้เพื่อเป็นการเพื่อสุขภาพถ้าพูดถึงในเอเชียเราก็คือเบอร์หนึ่งผมมีทั้งสิ้น350ไร่เป็นอินดอร์ไลติ้งแบบโรงปิดแบบมาตรฐานประมาณ60โรงปลูกในอินดอร์ผมจะสามารถทำได้ประมาณ2 เดือนประมาณ3 ตันอกหักเล็กๆคือ หักเหมือนกันแย่ หลักอกหลักใจเหมือนกันนะครับว่ามันจะออกมาในทางทิศทางไหนว่าทางเราก็ลงทุนกันมาเยอะ ผมเป็นต้นน้ำเนี่ยผมสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองได้จะไปในเวของการแพทย์ผมก็ไปได้จะไปในเวของการสันทนาการผมก็ไปได้ขอให้รัฐบาลชัดเจนว่าได้และได้แค่ไหนผมพร้อมปฏิบัติตามในเงื่อนไขของกฎหมายที่รัฐบาลกำหนดโลกมันไปอีกสเต็ปหนึ่งแล้วนะครับทำไมฝรั่งถึงตื่นเต้นในการที่ดูดกัญชาได้ถูกต้องในประเทศไทยนะฮะเพราะว่าเขารู้ว่ามันอาจจะดูเท่แต่ถ้าเรามีกติกาเนี่ยใช่ไหมฮะไม่ไปทำให้รบกวนผู้อื่นแบบจริงจัง